นี่นั่งดูแมคโครอยู่ครับแมคโครอะไรแมคโครคูบูต้าว่ายน้ำไปได้ไงสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาน้องโกะกับพี่แอมมาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันที่บุงตาหลัวนะครับเป็นไงน้องโกะชอบไหมนี่เรามากันบ่อยมากเลยนะครับบุงตาหลัววันนี้จะพาน้องโกะไปเล่นอะไรบ้างติดตามมาเลยนะครับโกโก้โอ้ตรงนู้นจะมีเป็นเรือเป็ดนะครับเรือปั่นนะเดี๋ยวพาน้องโก้ไปดูว่าเขาจะให้เล่นไหมนะเด็กๆจะได้เล่นกันหรือเปล่านะครับเป็นไงเหนื่อยกันยังไม่เหนื่อยเลยนะมีการปล่อยมืออีกต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะครับน้องโก้เราอยู่เมืองอเมริกาตรงนี้คืออะไรครับพี่แอมเป็นงานศิลปะหรือเปล่าเข้าไปดูครับพ่อก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรตรงนั้นเห็นมีป้ายบอกอยู่นะครับน้องโกอ่านก่อนค่อยเข้าไปครับลอลิงอะไรลอลิงครับศิลปินอลงกรณ์อ๋อเป็นผลงานศิลปะครับตัวหนังสือหายเป็นงานศิลปะของศิลปินโอ้ยชื่อหายไปแล้วครับอ๋อมันลอกไปไม่เป็นไรครับเข้าไปดูกันดีกว่าว้าวสีแดงพี่ต้นไม้อ๋อตรงนี้ไงเตรียมสร้างสรรค์ศิลปะของศิลปินอลงกรณ์หล่อวัฒนาและหุ่มสวรรค์ปู่ม่านทรัพย์ในโครงการแสดงศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินี่ครับว้าวนี่สวยเลยนะว้าวสร้างแบบมันใหญ่มากเลยอลังการมากเลยครับต้นไม้อะไรนะนี่มีตัวอะไรด้วยพี่แอมทำไมหัวเป็นคนครับคนมีปีกมีหางเหมือนเสือเลยข้างบนรู้สึกว่าจะเป็นพญานาคด้วยใช่ไหมเป็นพญานาคมีเต่าด้วยเต่างอยน้องก็บอกเต่างอยฝั่งนี้เป็นหัวพี่แอมหัวพญานาคแล้วข้างบนจะเป็นพญาครุฑนะครับพญาครุฑอยู่บนพานว้าวโอ้ว้าวเป็นม้ามีคนขี่หัวอยู่ตรงนี้เป็นปลาครับปลาดุกโอ้ว้าวสวยงามตรงนี้เป็นจระเข้ที่สามตัว1 2 3แล้วก็มีต้นไม้อยู่ท่ามกลางอะไรใบไม้ร่วงแหวมตกใจใบไม้ร่วงโอเคไปปั่นจักรยานกันต่อดีกว่าครับนี่ตัวอะไรรอลิงนี่ตัวอะไรรออ่านว่าลาใช่ไหมรออาลาลานอลานรอเรือถอยสีบอที่ร้านเรือถีบลูกไม่ใช่ร้านเรือทีบไปปั่นกันมาเรามาลงเรือถีบกันครับตื่นเต้นเหยียบบึ้บไปเลยข้ามไปเลยมันจะโค้งหน่อยนึงนะลูกไม่ต้องกลัวนะทรงตัวดีๆคนเลยนั่งโน่นหนูต้องนั่งตรงกลางโน่นคนนึงครับตรงนี้ไปสองลำครับอ๋อลงทะเบียนไว้2 ลำครับอ๋อครับรู้ไหมครับข้างบนพักข้างบนเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาคือไปตรงโอเคหักบนเลี้ยวขวาค่อยบังคับก่อนแล้วค่อยถีบเร็วนะครับเอาลำไหนเลยลำไหนก็ได้ครับที่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวน้องกบรอแป๊บนึงนะจัดเรือก่อนนะครับนู่นแม่ไปแล้วอย่าไปไกลนะเผื่อฝนมานะไม่ต้องกลัวเปียกอันไหนลงไปลงไปลูกข้ามไปฝั่งนู้นเลยข้ามไปเลยลูกข้ามไปเลยโอเคนั่นแหละเยี่ยมไอ้ปันครับผมปันไปล่างไปตรงครับ
พักตรงกลางเลยจะได้เลี้ยวซ้าย แต่ตอนนี้เราจะตามแม่กับพี่แอมไปนะครับน้องโกะตอนนี้เราต้องออกแรงหน่อยนะครับโอ้โหแม่ไปแบบฉิวเลยอะ2 แรงแข่งขันครับ 2 แรงต้องช่วยกันนะไอ้ยน้องโกะระวังขาหนีบใส่ให้ได้ก่อนอย่าเดี๋ยวไปดูพี่แอมก่อนครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพาน้องโกะเข้าไปใกล้ๆพี่แอมก่อนนะเป็นไงครับน้องโกะสวัสดี เรามาทันพี่แอมแล้วเย้น้องโกะไม่ต้องช่วยพ่อปั่นก็ได้เดี๋ยวพ่อปั่นเอง ก็อยากเจอ น้องโกะอยากช่วยนี่เรามาทันแม่แล้วครับ พี่ แซงแล้ว ลองโลกบ้าง เราแซงแม่กับพี่แอมแล้วครับน้องโกะครับ ก็อยากลองโลกบ้าง เดี๋ยวออกห่างๆกันก่อนเดี๋ยวมันจะชนกัน โน่ไอซีลามาคาเมน ต้องบอกว่าพ่อเหนื่อยแล้วครับน้องโกะครับ เดี๋ยวน้องโก้ปั่นเอง อ้าวช่วยกันพี่แอม เมื่อยขา อย่าไปไกลนะดูดีๆนะ พ่อครับ ครับ เดี๋ยวก่อน ขอเลี้ยวบ้างดันไปข้างหน้าครับเราจะได้ไปอยู่เทียบกับด้านซ้ายของพี่แอมเราจะไปอยู่กับด้านซ้ายของพี่แอมนะครับว้าวเป็นไงพี่แอม เมื่อยขามากขอได้ปะ หมดแรงแล้ว พ่อเป็นน้องเป็ด ของพี่แอมเป็นอะไร เต่า เอ้ยเรือจะชนกันไหมไอ้ใกล้ๆฉันอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันนะถอยเล่นเลยโก้โก้ปั่นอะไรเนี่ย กัปตันครับเดินหน้าเต็มกำลังครับเดินหน้าเต็มกำลังครับ โอ้ดูท่าปั่นของน้องโกะโอ้ดูน้ำของพี่แอมพุ่งกระฉูดเลยตอนนี้น้องโกะจะเลี้ยวไปไหนครับ ดูทิศทางด้วยครับนี่น้องโกะบังคับเองเลยนะ หลุดดีจังเลยโอ้พี่แอมไปไกลแล้วบรรยากาศครับตอนนี้เราอยู่กันกลางบึงเลยนะน้องโกะเดี๋ยวพ่อคอนโทรลเรือเองครับ Hello How are you เรือจะชนกันไหม ชนแล้ว เรือพ่อเอียงมากเลยอะ เอาไงกลับกันยัง กลับแล้วเมื่อยขาแล้ว โอเคกลับกันครับโอ้อย่างไกลเลยนะมาแข่งกันใครจะถึงก่อนกัน ตอนนี้เราจะแข่งกันกับฝั่งนะครับเดี๋ยวขวาเต็มกำลังครับกัปตันครับเดี๋ยวขวาครับเดี๋ยวขวาให้สุดครับ ตอนนี้เรายังได้เปรียบอยู่ครับเอาเดี๋ยวซ้ายเต็มกำลังเดินหน้าเต็มที่เลยครับกัปตันครับกัปตันเดินหน้าเลยครับเรากลับลำได้ก่อนนะน้องโกะแจ๋วอ่ะกัปตันเดี๋ยวซ้ายโอ้โหทั้งสนุกทั้งเหนื่อยเลยครับน้องโกะพี่แอมกำลังตามตูดเรามานะครับ เดี๋ยวพี่แอมอยู่ไปมาก เราทิ้งห่างมากเลยนะครับน้องโกะสำหรับเรือถีบที่บุ่งตาหลัวนะครับเพียงลำละ50 บาทต่อครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับสามารถนั่งได้ 2-3 คนเลยนะในบุ่งตาหลัวเราจะมีกิจกรรมให้ทำกับครอบครัวเยอะแยะเลยนะครับเช่นอะไรน้องโกะ เช่น ระบายสี ปั่นเรือที ปั่นเรือถีบแล้วก็มีเรือคายักด้วย เรือขยักเรือคายักอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตรงสะพานครับแล้วก็มีบ่อทรายด้วยน้องโกะเคยมาเล่นแล้วนะบ่อทรายปั่นจักรยาน โคตรเล่นเลย ปั่นจักรยานรอบนึงนี่กว้างมากเลยนะครับใครที่ชอบกิจกรรมสนุกที่ทำได้กับครอบครัวแบบนี้ ก็มากันได้นะที่บุงตะหลัวนะครับ น้ำมันพัดไปฝั่งนี้ ใช่เรากำลังปั่น
เรือต้านลมกันอยู่นะครับส่วนพี่แอมก็ยังอยู่ไกลอยู่เลยอะ แม่กับพี่แอมปั่นไม่ทันเราแล้วน้องโกะตรงนี้เป็นคันบังคับใช่ไหมครับน้องโกะ ใช่มันไม่ใช่พวงอะไรรถ ไม่ใช่พวงอะไรรถ ถ้าดันไปข้างหน้าจะเลี้ยวไปไหนครับ เลี้ยวไปฝั่งเดิม เลี้ยวไปฝั่งขวา ถ้าดึงกลับ อ๋อ ถ้าดึงกลับจะเป็นฝั่งซ้ายนะนี่ เรากำลังจะหันหน้าไปหาพี่แอมแล้วน้องโกะหันกลับขึ้น ดึงกลับ ดึงกลับ กัปตัน หันซ้ายเต็มกำลังครับ กากาเป็นอาบน้ำในคลอง โอ้ ปลากระจอมแม่มอง โย พระมี ในคลอง ในคลองมีหอยปูปลา โย โย กัปตันครับ มีเรือขวางหน้าครับ เปิดบูดไล่เรือหน่อย บูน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 นี่ดูการเทียบท่าแบบมืออาชีพ ลมมันแรงครับ อ้าวยังเหนื่อย มาน้องโก้มาก่อนครับ ไปเลยขึ้นไปครับ กันมาลูกผมลอง โอเค โอ้ยขาอ่อนแรงเลยอะครับ นี่ครับพี่แอมครับลำนี้นะ หรือทำยืน นานเลยอ่ะ ไม่ชำนาญเลยน้องโก้บอก น้องโก้เราชนะครับ เย้ มาดูแม่จะพาพี่แอมเทียบท่าได้ไหมนะ ลงล่างสุดเลยครับ เบาเบาเบาเดี๋ยวหัวเรือชน โอ้ปวดขาต้องนวดเลย คนแก่ครับบ่นใหญ่เลยครับเตรียมคนแก่ก็บ่นแบบนี้ครับยาพาราสัก2 เม็ดก็หายแล้วมั้ง ถ้าผมประคองสวมระวังหัวด้วยนะครับ เป็นไงพี่แอมสนุกไหมครับ สนุก สนุกนะ ดูคนแก่ครับจะขึ้นโป๊ะแล้วครับ ปั่นเรืออย่างเหนื่อยเลยโอ้โหพวกมีพลังเยอะนู่นไปนู่นแล้วตอนที่เรามาน่ะ มีเรือปั่นเต็มเลย ครับ แต่พอเราขึ้นไปสักพัก โอ้โหบนเรือเลย ถ้าเราช้ากว่านี้ไม่ได้เรือแน่นอนเลยพี่แอมดูหนุนเต็มเลยครับ เรือใหม่ปั่นสนุกเลยนะพี่แอม ปั่นสนุก บรรยากาศดีวันนี้ไม่มีแดดครับ มีเจมี่ เหนื่อยแต่ไม่ร้อนมาก ใช่ตอนที่ลมพัดมาเย็นเลย ลมพัดเย็นสบาย แต่ปั่นสู้ลมไม่ไหวนะสิพี่แอมลมอย่างแรง ไม่ไหว แล้วก็มาถึงบ่อทรายแล้วครับเพื่อนๆเอาวิ่งเลยมาไว้ชิงช้ากันครับ ขึ้นถึงไหมลูกเอาก็ขึ้นได้ไหมนอนเป็นซุปเปอร์แมนเลยดีกว่ามาเดี๋ยวพ่อช่วยโอ้ซุปเปอร์แมนขาถูพื้นเลยครับ ชาเล่นชาที่สุดโอ้ยเดี๋ยวท้อง ตรงนี้มีที่ให้ป่ายปีนด้วยนะ ออกกำลังกันนะครับ นี่จะเล่นอันนี้ พยายามขึ้นตรงนี้ แล้วก็โหนครับ โหนได้สักรอบนึงสิดูสิจะมีกำลังแขนไหมโหนเลยครับ แม่เองเหรอ จับเปลี่ยนมือมานี้แบบนั้นแหละย้ายมือมาย้ายมืออีกมือนึงมาครับย้ายแขนมาไว้อีกอันนึงนั่นแหละครับผมตรงนี้ก็โหนด้วยเหรอโหนไปล่วงล่วงอีกคนแล้ว แล้วหนูเล่นได้ไหมแล้วหนูเป็น เดี๋ยวหนูเล่นให้ดูครับ เล่นใหม่เลยครับว้าวอันที่สองเป็นไงเจ็บไหมไม่เจ็บนะสายนิ่มอยู่นะเตรียมไปครับ เด็กกลัวซ้าย
ครับ ทรายมันนุ่มอยู่แล้ว ใส่นุ่มอยู่แล้ว ช่วยเอาไว้หมุน เรียบร้อยครับพี่แอมครับ หน้าเบื่อเลย ไปลงสไลเดอร์อ้าวลงตรงนี้ก่อนก็ได้ลงมาครับ นี่เอาไว้ตอนที่ฉุกเฉินไฟไหม้ ไฟไหม้ลงหนีทั้งหนีฉุกเฉินโอ้โหพี่แอมข้างหน้าเลยสไลเดอร์ โอเคนี่เลยนะ มาเลยจ้ะเฮ้ยระวังด้วยนะ มันสายเปียกนะ มาเลยมาเลยครับโอ้โหมันซิกแซก สะโพกชนซ้ายขวาเลยพี่แอมตะโกนลงมาฝั่งนี้ครับมาเลยครับยาฮู มีทางขึ้นตรงนี้ด้วย ขึ้นไปเลย นี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ระวังน้องนะครับระวังน้องนะพี่แอมมาครับระวังน้องด้วยนะระวังนะระวังตกนะครับมาเลยจ้าโอ้โห มีตรงนี้ด้วย ครับ มาดูไปแล้วนะ ไปกันต่อครับพี่แอมครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกแบบนี้เหรอพี่แอม ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไร โอ้โหฝึกเป็นลิงครับ ทักษะการปีนป่ายครับ สับเป็นปีนป่าย โอเคไปกันต่อดีกว่าเด็กๆครับ ปลาก็ กว่าจะครบรอบอีกยาวไกลเลยนะพี่แอมครับจอดตรงนี้ก่อนครับ อยากเล่นดี ข้ามสะพานกันก่อนสะพานแขวนไปลุยกันครับสะพานแขวนมันจะพิเศษอย่างหนึ่งนะน้องโกมันจะสั่นๆหน่อยนะไปเลยครับ มันแขวนจากเสา นี่ไงเขาใช้สลิงดึงไว้อะครับ ครับผม ก็อยากเล่นเรือพาย เรือคายักอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่าจะเล่นได้ไหมตอนนี้เกิดลมอย่างแรงเลยครับน้องโกเรือคายักไม่สามารถเล่นได้แล้วนะโอเควันหลังเราค่อยมาเล่นกันดีกว่าครับไปเราไปเดินทางกันต่อเหลืออีกตั้งไกลนะครับกว่าจะครบ1 รอบถ้าเกิดฝนตกก่อนนี่เปียกเลยนะพี่แอม ด้วยเลย เป็นไงพี่แอมโยกอย่างแรงเลยเจอลมตอนนี้ลมฝนมาแล้วครับ ทางนู้นตกมาแล้วนู่นเราต้องทำการหนีฝนแล้วครับน้องโกอีมาได้ถูกวันจริงๆเลยน้องแอมพี่แอมครับ เราจะมีที่ให้เราหลบฝนหรือเปล่าพอได้ยินเสียงฝนน่ะ เพื่อฝนตก เฮ้ยพอได้ยินเสียงฝน นะครับฝน แล้วเราก็ยังอยู่สะพานที่เดิมครับ ฝนตกครับน้องโกโอ้ยังมีเรืออยู่กลางบ่อกลางบึงอยู่เลยอะ ได้ลำหนึ่ง ครับ หลายลำนี่แหละด้านข้างก็มีอีกเจอลมแรงครับ น่าจะปั่นหนีไม่ทันนะครับ ขนาดเรายังวิ่งหนีไม่ทันเลยอะหลบฝนใต้สะพานกันแถมน้ำหยดลงมาอีกครับ ตอนแรกๆอ่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิตนะน้องโกนะ ใช่ตอนแรกๆมันอยู่นู่นแล้วมันก็ค่อยไล่มาน้องโกได้ยินเสียงน้องโกได้ยินเสียงชา ครับได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยเนาะเดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเราค่อยกลับกันนะ จะหยุดง่ายไหมเนี่ย มาถึงจุดเริ่มต้นกันแล้วนะครับเพื่อนๆเราหนีฝนกัน เอาเป็นไงน้องโกพี่แอมเปียกปอนกันหรือเปล่าครับ ไม่เปียกนะ ฝนมาแป๊บเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะน้องโกพี่แอมก็ปั่นสำเร็จนะครับ1 รอบแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับน้องโกบ๊ายบายเหนื่อยจังเลยพี่แอมน้องโกหารูปอะไรครับหนูอยากระบายรูปอะไรนะรุโตะมีไหมนะซาสึเกะไหนพี่แอมได้รูปอะไรแคร์แบร์น้องโกได้ลูฟี่นะครับเดี๋ยวไประบายต่อที่บ้านครับไปพี่แอมไปเลยลูกเดี๋ยวฝนมา